อาจารย์ผมก็ถามพวกเขาว่ามีคำถามอะไรเกี่ยวข้องต่อเนื่องจากเขาวที่สิ่งที่เราสนทนาคราวที่แล้วไหมอาชาเขาก็มีคำถามอีกคำถามหนึ่งเขาถามว่าการที่ทุกวันเสาร์เรามาที่นี่มาสนทนากันเนี่ยและที่เขารอคอยถึงวันนี้ทุกวันนี้มันจะเป็นอกุศลเป็นโลภะหรือมันจะมีกุศลด้วยยังไงครับอยากจะฟังค่ะเขาก็อยากรู้ทุกสิ่งทุกอย่างขณะนี้นะคะเกินความสามารถของใครที่จะรู้ได้เพราะฉะนั้นต้องไม่ลืมนะคะทุกวันเสาร์ที่เรามาที่นี่สนทนากันเพื่อไม่ลืมว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ความจริงของสิ่งที่กำลังมีเห็นไหมคะเริ่มเป็นขณะที่เราคิดถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนนั้นเราคิดถึงตำราโลภะมูลจิตเป็นกุศลหรืออกุศลเมื่อไหร่เป็นยังไงนั่นเราคิดถึงเรื่องราวแต่เราคิดถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไหมว่าทุกครั้งที่เรามาเนี่ยเพื่อระลึกถึงสิ่งที่พระองค์ได้ให้ทุกคนนะคะซึ่งยากแสนยากที่จะสามารถได้รับเพราะว่าเป็นสิ่งที่ลึกซึ้งอย่างยิ่งว่าไม่ลืมว่าเรามาที่นี่เพื่อไม่ลืมว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ความจริงของสิ่งที่กำลังมีครับอาจารย์เพราะฉะนั้นต้องไม่ลืมว่านะคะได้ยินคำว่าพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้ารู้จักพระองค์พอหรือยังครับอาจารย์ที่ยังได้ยินชื่อแต่ว่าที่จะรู้จักพระองค์จนนับถือพระองค์สูงสุดยากมากถ้าไม่รู้ว่าที่เรามาพบกันวันเสาร์เนี่ยนะคะทุกเช้าก็เพื่อได้รู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามากยิ่งขึ้นเราบอกว่าเรานับถือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องรู้จักพระองค์ว่าเรานับถือพระองค์อย่างไรจึงชื่อว่าเรานับถือพระองค์ต้องไม่ลืมว่าที่จะรู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ต้องรู้ว่าพระองค์ตรัสว่าอะไรพระองค์ตรัสให้รู้ว่าสิ่งที่มีจริงเดี๋ยวนี้คืออะไรหมายความว่าทุกคนรู้แล้วหรือยังว่าขณะนี้สิ่งที่มีจริงคืออะไรคุณอาจารย์รู้จักหรือยังว่าเดี๋ยวนี้สิ่งที่มีเดี๋ยวนี้คืออะไรคะได้ตอบว่าไงคะตอบว่ายังไม่ทราบครับค่ะด้วยเหตุนี้นะคะเราไม่คิดถึงสิ่งที่เราสงสัยจากอ่านมาอย่างนั้นเรื่องเป็นยังไงแต่จะได้รับฟังว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ความจริงของสิ่งที่มีเพราะฉะนั้นเรากำลังพูดตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เข้าใจความจริงว่าสิ่งที่มีเดี๋ยวนี้จริงๆคืออะไรเพราะฉะนั้นคำถามของคุณอาชาที่ถามว่ายังไงคะคำถามเขาครับอาจารย์คือว่าตอนนี้ที่เรากำลังฟังธรรมะอยู่ด้วยความสนใจนี่เป็นโลภะหรือว่าเป็นกุศลครับค่ะเห็นไหมคะอยากจะรู้แต่มีคุณอาชาไหมครับเป็นอาชาที่อยากจะรู้ครับอาจารย์ค่ะแล้วมีอาชาจริงๆหรือเปล่าไม่มีครับอาจารย์ถ้าไม่รู้จริงๆก็เป็นคุณอาชาที่สงสัยใช่ไหมไม่ว่าจะมีความคิดเรื่องอะไรคำตอบเรื่องอะไรก็เป็นคุณอาชาทั้งหมดถูกไหมถูกไหมคะเป็นอาชาทุกอย่างเลยครับอาจารย์มีอาชาไม่รู้จบซึ่งความจริงไม่มีอาชาเลยเพราะฉะนั้นจะต้องมีข้อสงสัยจะมีความคิดต่างๆจนกว่าจะรู้จริงๆว่าเดี๋ยวนี้เป็นอะไรที่ไม่ใช่อาชาต้องไม่ลืมนะคะเดี๋ยวนี้เป็นอะไรจึงไม่ใช่อาชาค่ะไม่ใช่สงสัยเรื่องอื่นอยากจะรู้เรื่องอื่นเข้าใจเรื่องอื่นแต่เป็นคุณอาชาเพราะฉะนั้นก่อนอื่นนะคะต้องมีความเข้าใจที่มั่นคงว่าไม่มีเราไม่มีอาชาค่ะมีอาชาไหมคะไม่มีครับอาจารย์ไม่มีอาชาแล้วเดี๋ยวนี้มีอะไรเขาบอกมีความจริงครับอาจารย์พูดอย่างนี้ค่ะความจริงก็ไม่รู้ว่าอะไรได้แต่ความจริงและความจริงนั้นอะไรล่ะคะมีเสียงครับอาจารย์เพราะไม่รู้ความจริงเดี๋ยวนี้จึงเป็นอาชาที่ตอบว่าไม่มีอาชาก็ต้องรู้จริงๆว่าไม่มีอาชาเพราะสิ่งที่มีเป็นอะไรจึงไม่ใช่อาชาเมื่อกี้ตอบว่ามีเสียงแต่เสียงไม่ใช่อาชาแล้วเสียงเป็นอะไรเป็นธรรมะครับอาจารย์ก็ตอบอย่างนี้แหละค่ะธรรมะกับความจริงก็ตอบอยู่อย่างนี้เรื่อย
ใช่ไหมคะแต่การเข้าใจถูกว่าจริงนั้นคืออะไรและจริงมีหลายจริงใช่ไหมจริงทุกจริงเหมือนกันหมดเป็นอันเดียวกันหรือต่างก็เป็นจริงแต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่งคิดเองแล้วตอบไม่มีทางที่จะรู้ความจริงเลยเพราะฉะนั้นฟังคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อเข้าใจถูกต้องว่านี่พระองค์ตรัสไม่ใช่เราคิดเองมีเสียงปรากฏทุกคนบอกว่าไม่มีเราแต่มีเสียงแล้วใครบอกว่ามีเสียงว่าไงคะความหมายเขาก็คือว่าตามที่คำถามอาจารย์เข้าใจว่าตอนที่เราตอบว่ามีแต่เสียงแต่มันก็ยังเป็นเราที่ตอบครับเห็นไหมคะกว่าจะรู้ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงความจริงว่าต้องมีสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยินจึงมีเสียงปรากฏถ้าไม่มีสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยินเสียงนั้นเสียงก็ปรากฏไม่ได้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นได้ยินไม่ใช่เราแต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยินเท่านั้นนี่คือคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นฟังทุกคำเพื่อรู้ว่าพระองค์ตรัสถึงสิ่งที่กำลังมีเดี๋ยวนี้เองกำลังได้ยินเสียงใครรู้ว่ามีสภาพธรรมะที่เกิดขึ้นได้ยินเสียงจึงปรากฏถ้าไม่มีสภาพที่เกิดขึ้นได้ยินเสียงก็ไม่ปรากฏเพราะฉะนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงความจริงให้เข้าใจความจริงของสิ่งที่กำลังมีเดี๋ยวนี้จนกว่าจะเข้าใจถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นเราก็รู้แล้วนะคะที่เรามาพบกันทุกวันเพื่อรู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขึ้นและยิ่งรู้จักยิ่งนับถือในสิ่งซึ่งไม่สามารถจะรู้ได้โดยตัวเองไม่ใช่พระองค์ตรัสให้เราไปเรียนจิตมีเท่าไหร่เจตสิกมีเท่าไหร่แต่ไม่รู้ความจริงว่าเดี๋ยวนี้เป็นอะไรเดี๋ยวนี้เป็นสิ่งที่พระองค์ได้ทรงแสดงจากการที่ตรัสรู้ทั้งหมดแต่ต้องมีความเข้าใจจริงๆยังไม่รู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพียงได้ยินคำนี้เพราะฉะนั้นจะรู้จักเมื่อต่อเมื่อได้เข้าใจว่าพระองค์ตรัสว่าอย่างไรไม่มีเราที่อยากรู้เรื่องนั้นเรื่องนี้แต่มีสิ่งที่มีจริงแต่ละหนึ่งถ้าไม่รู้ความจริงของสิ่งที่มีจริงเดี๋ยวนี้แต่ละหนึ่งก็จะไม่สามารถรู้จักความจริงใดๆได้เลยได้แต่พูดว่าธรรมะเป็นสิ่งที่มีจริงเพราะฉะนั้นต้องรู้ตัวว่าที่พูดอย่างนั้นเข้าใจอะไรหรือเปล่าหรือเพียงแต่คิดแล้วพูดอย่างนั้นและถ้าไม่ฟังว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้สิ่งที่กำลังมีเดี๋ยวนี้แล้วก็ทรงแสดงความจริงเดี๋ยวนี้ให้เข้าใจถูกต้องก็จะไม่มีวันรู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพียงแต่คิดว่านับถือพระองค์ถ้าไม่เข้าใจความจริงของสิ่งที่มีเดี๋ยวนี้จะชื่อว่านับถือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ไหมแต่ถ้าเข้าใจความจริงรู้ว่าผู้ที่แสดงความจริงให้เข้าใจนั่นเองคือพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้ารู้จักพระองค์ว่าพระองค์ทรงเป็นผู้ที่กล่าวคำจริงให้เราเข้าใจจึงนับถือเพราะฉะนั้นฟังทุกคำเพื่อเข้าใจสิ่งที่มีเดี๋ยวนี้เพราะพระองค์ตรัสรู้ความจริงของสิ่งที่มีเดี๋ยวนี้ทรงแสดงความจริงให้รู้ความจริงของสิ่งที่มีเดี๋ยวนี้จึงจะรู้ว่าไม่มีเรากำลังได้ยินทุกคำคิดทุกคำเริ่มเข้าใจทุกคำว่าไม่มีเราแต่ถ้าไม่ฟังเห็นเป็นเราเห็นเกิดเป็นเราเกิดจำเป็นเราจำตายเป็นเราตายทุกอย่างไม่เข้าใจความจริงของสิ่งที่มีจึงเป็นเราและเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดตลอดเวลาที่อยู่ในโลกซึ่งไม่รู้ความจริงอยู่ในความมืดอยู่ในความคิดเหมือนอยู่ในฝันไม่รู้เลยว่าตื่นจริงๆเนี่ยต้องขณะที่กำลังรู้ความจริงของสิ่งที่มีเท่านั้นเห็นเป็นคนแต่ความจริงไม่ใช่เห็นเป็นเห็นสิ่งที่ถูกเห็นเป็นคนแต่ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ถูกเห็นเท่านั้นอาจารย์พูดใหม่ได้ไหมครับเมื่อกี้ผมไม่ได้ยินสิ่งที่ถูกเห็นเป็นคนแต่ความจริงไม่ใช่เป็นสิ่งที่ถูกเห็นเท่านั้นไม่ใช่คนต้องเข้าใจความจริงของสิ่งที่มีจริงจึงสามารถที่จะรู้ได้ว่าไม่เคยรู้ความจริงมาก่อนเหมือนคนที่หลับสนิทเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราสนทนากันนะคะเพื่อที่จะรู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อรู้ความจริงเพราะว่าถ้าไม่รู้ความจริงจะไม่รู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้าความจริงเดี๋ยวนี้มีสิ่งที่ถูกเห็นและมีเห็น
ใครอยู่ไหน มีใครไหม ไม่มีครับอาจารย์ ค่ะ ค่อยๆเข้าใจจนกว่าจะมั่นคง สามารถที่จะรู้ความจริงทุกขณะ กว่าจะรู้ด้วยตัวเองว่านี่คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสรู้แล้วจึงได้แสดงความจริง ให้คนอื่นเริ่มเข้าใจจนกว่าจะรู้อย่างนี้ ถ้าไม่รู้อย่างนี้ถูกหรือผิด กลผิดครับอาจารย์ ค่ะ เพราะฉันผิดตลอดตั้งแต่เกิดจนตายทุกชาติ เริ่มรู้ว่าขณะนี้ที่กำลังฟังเนี่ยกำลังเริ่มถูกปลุกให้ตื่น เมื่อไหร่ที่รู้ความจริง เมื่อนั้นก็รู้ว่าตื่นแล้วจากการหลับไม่รู้อะไรเลย or ทุก just เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจมั่นคงขึ้นทุกครั้งที่ฟังนะคะ ไม่มีเราจนกว่าจะรู้จริงๆว่าเป็นอะไรขณะนั้น เพราะฉะนั้นถ้าเราจะพูดเรื่องเป็นอกุศลหรือเปล่าเป็นโลภะหรือเปล่า แต่ไม่รู้ว่าคืออะไรจะมีประโยชน์ไหม ต้องเป็นคนที่ละเอียดอย่างยิ่งจึงสามารถที่จะรู้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ สิ่งที่มีจริงทั้งหมดเป็นจริงเปลี่ยนไม่ได้ แต่ไม่รู้ความจริงว่าสิ่งนั้นเป็นอะไร ความอยากความต้องการความติดข้องมีจริงๆเปลี่ยนไม่ได้ มีจริงแน่นอน แต่สิ่งนั้นเป็นอะไรคำตอบแรกสิ่งนั้นมีจริง นี่คือสิ่งที่มีจริงทุกวันตั้งแต่เกิดจนตายนะคะ เรากำลังพูดถึงเดี๋ยวนี้ สิ่งที่มีจริงคือมีความพอใจมีความติดข้องมีความต้องการซึ่งทุกคนซึ่งมีจริงๆทุกขณะที่เกิดขึ้นเป็นอย่างนั้นเปลี่ยนไม่ได้ ครับอาจา ไม่ รย์ ใช่ให้ใครไปเปลี่ยนอะไร แต่ให้เข้าใจถูกต้องตามความเป็นจริง ถ้าไม่เกิดสิ่งนั้นไม่มีใช่ไหม ครับอาจารย์ ใครทำให้เกิด ไม่มีใครทำให้เกิดครับอาจารย์ มีใครทำให้เกิดได้ไหม ครับไม่มีใคร นี่คือธรรมะ สิ่งที่มีจริงไม่ใช่ชื่อ แต่มีจริงๆ และก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ใครจะไปทำให้เกิดขึ้นได้ แต่มีเพราะเกิดขึ้น ครับอาจารย์ เดี๋ยวนี้ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเกิดเลย อาจารย์ถามว่าเดือน เดี๋ยวนี้ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเกิดเลย แล้วก็มีสิ่งที่เกิดมีขึ้น ไม่มีใครทำแต่มีแล้วเกิดแล้ว จึงมี ไม่ให้มีสิ่งนั้นไม่ได้ เพราะมีแล้ว ไม่ให้สิ่งนั้นเกิดไม่ได้ เพราะเกิดแล้ว เพราะฉะนั้นความจริงคือมีสิ่งที่เกิด โดยไม่มีใครไปทำแต่สิ่งนั้นก็เกิดไม่ได้ ถ้าไม่มีปัจจัยที่อาศัยกันและการเกิดขึ้นเหมือนเดี๋ยวนี้ค่ะ ไม่มีปัจจัยที่จะเกิดก็เกิดไม่ได้ ต่อเมื่อไหร่มีปัจจัยที่จะเกิดเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด ก็ห้ามไม่ให้เกิดไม่ได้ มีเราไหม มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดไหม ครับอาจารย์เมื่อกี้รวิทีแรกเขาเวลาผมถามว่ามีอะไรไหมเขาบอกว่ามี ผมก็เลยย้ำถามว่ามีอะไรหรือเขาก็ตอบว่าไม่ใช่อะไรแต่ว่าเป็นเหตุและปัจจัยเป็นปฏิจจสมุปบาทครับ ปฏิจจสมุปบาทคืออะไรคะ อาจารย์ครับคำตอบของรวิคือว่าเอ่อที่ทุกอย่างเป็นตามเหตุปัจจัยเป็นความรู้ปฏิจจสมุปบาทเป็นความรู้ของพระพุทธองค์ ซึ่งเวลาเรามาได้ยินเรามารู้เป็นสิ่งเราก็เข้าใจว่าเป็นสิ่งที่เราก็ต้องรู้จากการที่เราเข้าใจสิ่งที่ปรากฏทาง5 ทวาร6 ทวารครับ ค่ะ แล้วมีรวิไหม ไม่มีครับอาจารย์ ค่ะ ไม่มีแล้วมีอะไร ธรรมะครับคำตอบเขาคือธรรมะครับ ไม่มีรวิ เพราะฉะนั้นนะคะ เมื่อกี้นี้เขาตอบว่ามีปฏิจจสมุปบาท ใช่ และเดี๋ยวนี้ไม่มีรวิ และปฏิจจสมุปบาทคืออะไร ครับอาจารย์คำตอบของรวิคือว่าคำสอนของพระพุทธองค์ก็คือว่าพูดถึงเหตุกับปัจจัยเมื่อมีเหตุและต้องมีเมื่อมีเหตุตรงนี้ก็มีผลอย่างนี้ ถ้าไม่มีเหตุก็ไม่มีผลไม่มีผลถ้าไม่มีเขาก็เลยยกตัวอย่างว่าถ้าเกิดพวกเราไม่อยู่ที่นี่ถ้าอาจารย์ไม่มาสอนธรรมะเราก็ไม่ได้ยินธรรมะเราก็ไม่อยู่ตรงนี้เขาก็ยกตัวอย่างนั้นเป็นตัวอย่างของเหตุแล้วก็ผลครับอาจารย์ เมื่อกี้นี้เราพูดถึงปฏิจจสมุปบาทใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับอะไรเป็นปฏิจจสมุปบาทะเขายกตัวอย่างเช่นทุกอย่างเขาบอกว่าทุกอย่างที่ ไม่ใช่คำถามไม่ใช่คำตอบคำตอบว่าเพราะฉะนั้นเราไม่ได้พูดเรื่องอื่นเมื่อกี้นี้คุณรวิพูดถึงปฏิจจสมุปบาทะเพราะฉะนั้นทุกคำที่เรากำลังพูดเราพูดด้วยความไม่เข้าใจหรือเราพูดด้วยความเข้าใจอาจารย์ครับพอดีรวิเขาก็ตอบในแง่เขายังพูดในแง่ตัวตนว่าเรามีเราประกอบด้วยธาตุมหาพุทธรูปสี่แล้วก็พยายามอธิบายพยายามให้ยกตัวอย่างว่าการเหตุเอ่อเอ่อคืออย่างนี้ถ้าไม่มีนี้ไม่มีนู่นเลยสุดท้ายผมก็ถามเขาว่า ความเข้าใจสมมติผมเป็นคนที่ไม่เคยฟังธรรมะแล้วผมถามข้อความหมายของปฏิจจสมุปบาทคืออะไรเขาก็เลยตอบว่าความหมายก็คือว่าถ้ามีเหตุถ้ามีนี่จะมีนู่นไม่มีนี่ก็ไม่มีนู่นครับคือตรงนี้เขาตอบตรงนี้ครับค่ะเดี๋ยวนี้เป็นปฏิจจสมุปบาทะหรือเปล่าคะเป็นครับค่ะอะไรเดี๋ยวนี้เป็นปฏิจจสมุปบาทะธรรมะครับอาจารย์ธรรมะหลายอย่างค่ะปฏิจจสมุปบาทะก็เป็นธรรมะอะไรก็เป็นธรรมะเพราะฉะนั้นตอบว่าเป็นธรรมะจะรู้ไหมว่าอะไรได้ยินครับอาจารย์ค่ะได้ยินเป็นสมุปบาทะไหนเป็นครับอาจารย์ค่ะเป็นสมุปบาทะไหนสมุปบาทะไหนตอนนี้เขาตอบว่าเป็นสมุปบาทของเจตสิกที่เกิดร่วมกันด้วยกันลองบอกว่าสมุปบาทะคืออะไรตั้งแต่ต้นสิคะมีคำว่าเจตสิกที่เขาว่าคืออาจารย์คือตรงนี้ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเพราะภาษาเขาบอกว่าเป็นหมายถึงเอ่อเหตุแล้วก็ปัจจัยครับเพราะฉะนั้นเขารู้จักปฏิจจสมุปบาทะแล้วใช่ไหมอาจารย์พอดีในการที่คุณรวีเขาอธิบายแบบหลายอย่างหลายคำผมก็ไม่สามารถจะให้เขามาตอบทีละคำทีละคำได้ เพราะว่าถามไปเท่าไหร่เขาก็ตอบในโดยการใช้ความคิดนี้ความคิดนู้นมาตอบเลย ผมก็ต้องขออนุญาตพยายามเคลียร์ตรงนี้ก่อนได้ไหมครับกับเขาแล้วก็บอกเขาด้วยนะคะว่าเราถามต้องตอบตรงทีละข้อเท่านั้นไม่ต้องพูดถึงเรื่องอื่นได้ไหมตามที่ผมเข้าใจถ้าเราพูดอย่างนี้กับอาชากับอาคิลหรือมาทูหรือมานิชเขาเข้าใจตรงนี้แต่กับราวีดูเหมือนกับว่าเขายังไม่เข้าใจเขายังไม่เข้าใจว่าคำว่าเข้าใจนี่เข้าใจอะไรด้วยเหมือนกับเขาจะไม่รู้เรื่องเลยนะคะแน่นอนเขาไม่ผิดพื้นแต่ถ้าเราถามเขาบอกว่าเมื่อมีคำถามฟังคำถามและตอบตรงคำถามได้ไหมทีละข้อทีละข้อที่ถามไม่ใช่กล่าวเรื่องอื่นทั้งหมดแต่รู้ว่าคำถามถามว่าอะไรแล้วก็ตอบคำถามนั้นได้ไหมเฉพาะคำถามนั้นตอบได้ไหมไม่ใช่พูดเรื่องอื่นครับอาจารย์ต่อเลยครับค่ะถามว่าอวิชชาเป็นปฏิจจสมุปบาทะหรือเปล่าครับเป็นครับอาจารย์ค่ะอวิชชาไม่รู้อะไรธรรมะครับอาจารย์ธรรมะอะไรคะที่อวิชชาไม่รู้จิตเจตสิกรูปนิพพานครับอาจารย์เดี๋ยวนี้กำลังเห็นอวิชชารู้ไหมรู้จักเห็นไหมไม่รู้จักครับอาจารย์อ่ะกำลังได้ยินอวิชชารู้จักได้ยินไหมไม่ครับเพราะฉะนั้นอวิชชาเป็นปัจจัยให้เกิดอะไรอาจารย์ครับคำว่าปัจจัยเหมือนกับว่าเขายังไม่เข้าใจด้วยครับและเขาจะเข้าใจปฏิจจสมุปบาทเลยผมเลยขยายให้เขาว่าถ้าเราไม่รู้ความจริงตอนนี้เราจะไม่รู้ปัจจัยและถ้าเราไม่รู้ปัจจัยเราไม่รู้ปฏิจจสมุปบาทตรงนี้เขายอมรับว่าถูกครับอาจารย์ค่ะเพราะฉะนั้นปฏิจจสมุปบาทคืออะไรถ้ารู้แล้วครับอาจารย์ดูเหมือนเขาเริ่มจะรู้แล้วครับว่าการที่เขาตอบก่อนหน้านี้เป็นแค่เป็นแค่คิดเรื่องเป็นเรื่องเป็นราวครับเขาไม่เข้าใจจริงๆครับเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจทุกคำเริ่มตั้งแต่เดี๋ยวนี้แม้แต่จะพูดเรื่องปฏิจจสมุปบาทต้องเข้าใจว่าคืออะไรถ้าพูดถึงเดี๋ยวนี้คืออะไร
ต้องเข้าใจเพราะฉะนั้นทุกขณะเดี๋ยวนี้ไม่เข้าใจ เราฟังคำของเจ้าเพื่อเข้าใจสิ่งที่มีเดี๋ยวนี้นี่เป็นสิ่งที่ต้องตระหนักต้องรู้ฟังธรรมะฟังคำของพระสัมมาเจ้าเป็นคำจริงเพื่อเข้าใจสิ่งที่มีจริงเดี๋ยวนี้ค่ะไม่รู้เลยว่าคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกคำเพื่อให้เข้าใจสิ่งที่กำลังมีเดี๋ยวนี้ค่ะต้องเริ่มเข้าใจให้ถูกต้องทำไมฟังคำของพระเจ้าเพราะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ว่าเดี๋ยวนี้ที่มีจริงๆคืออะไรซึ่งคนอื่นไม่รู้เพราะฉะนั้นฟังคำของพระพุทธเจ้าไม่ใช่ทำให้นึกถึงปฏิจจสมุปบาทะให้นึกถึงว่าเดี๋ยวนี้เป็นอกุศลไหมแต่ฟังให้เข้าใจสิ่งที่กำลังมีเดี๋ยวนี้ตามความเป็นจริงถ้าอ่านหนังสือธรรมะมากๆแต่ว่าไม่รู้ว่าเพื่อเข้าใจสิ่งที่มีจริงแล้วจะมีประโยชน์อะไรเท่าไหร่ก็ไม่สามารถรู้สิ่งที่มีจริงได้เพราะฉะนั้นต้องรู้ความจริงว่าฟังทุกคำเพื่อให้เข้าใจสิ่งที่กำลังมีเดี๋ยวนี้แต่ถ้าฟังทุกคำแล้วไม่รู้สิ่งที่มีจริงเดี๋ยวนี้มีประโยชน์ไหมเพราะฉะนั้นต้องรู้ว่านะคะทุกอย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสมีจริงๆเดี๋ยวนี้ให้เข้าใจสิ่งที่มีจริงซึ่งเป็นสิ่งที่รู้ยากจึงต้องฟังค่อยๆเข้าใจขึ้นจึงสามารถที่จะรู้ได้เดี๋ยวนี้มีสิ่งที่มีจริงทั้งหมดที่พระองค์ตรัสแล้วมีปฏิจจสมุปบาทะมีอริยสัจจะมีธาตุมีอาจนะมีทุกอย่างแต่ยังไม่สามารถรู้ได้จนกว่าจะเข้าใจคำของพระองค์ที่กล่าวถึงสิ่งที่มีจริงเดี๋ยวนี้แล้วค่อยๆรู้ว่ากำลังมีจริงๆถ้าฟังแล้วจำได้แต่ไม่รู้ว่าสิ่งนี้กำลังเป็นอย่างที่ได้ยินได้ฟังไม่มีประโยชน์เพราะฉะนั้นต้องเป็นคนตรงเดี๋ยวนี้มีเราไหมเดี๋ยวนี้กำลังเห็นไม่เคยฟังมาเลยว่าเห็นไม่ใช่เราเพราะทุกครั้งที่เห็นเป็นเราแต่พอฟังแล้วนะคะถ้าเห็นไม่เกิดไม่มีเห็นใครก็ทำให้เห็นเกิดไม่ได้แต่เดี๋ยวนี้เห็นเกิดแล้วเห็นเกิดแล้วเห็นจะเป็นเราไม่ได้เห็นเดี๋ยวนี้เองเห็นเดี๋ยวนี้เองไม่ใช่เราไม่ใช่ตอนอื่นที่ไม่เห็นและเข้าใจว่าไม่ใช่เราตรงไหมเห็นเมื่อกี้นี้ไม่มีแล้วหมดแล้วเห็นเมื่อกี้นี้หมดแล้วอยู่ไหนไม่มีอีกเลยในสังสารวัฏจริงหรือเปล่ามีเห็นใหม่เกิดใหม่แต่ไม่ใช่เห็นที่กำลังเห็นเดี๋ยวนี้เริ่มรู้ความจริงว่าทุกอย่างตั้งแต่เกิดจนตายทุกชาติไม่ใช่เราไม่ใช่สิ่งหนึ่งสิ่งใดไม่ใช่ของเราอาจารย์เมื่อกี้ผมพูดไปแล้วอาจารย์ตอนนี้เราได้ยินเสียงอาจารย์ครับอาจารย์สามารถพูดแต่ไม่ได้ยินเสียงคุณสุขินค่ะพูดใหม่อีกทีได้ไหมคะเสียงเมื่อกี้หายไปครับเมื่อกี้ผมให้คำตอบเขาแล้วก็ตามที่อาจารย์ถามผมก็พูดไปให้เขาฟังแล้วอาจารย์ต่อได้เลยครับเขาเข้าใจไหมคะครับค่ะเพราะฉะนั้นเห็นเกิดเป็นเห็นไม่ใช่เราจำเกิดเป็นจำไม่ใช่เราชอบเกิดเป็นชอบไม่ใช่เราเพราะฉะนั้นมีคำว่าสิ่งที่มีจริงนั่นแหละมีจริงๆชั่วขณะที่เกิดแล้วดับไปและไม่กลับมาอีกเลยที่คุณอาชาถามว่ากำลังอยากฟังธรรมะอยากเข้าใจธรรมะเป็นโลภะหรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่ให้มีคนตอบว่าเป็นหรือไม่เป็นแต่ต้องรู้ว่าขณะนั้นไม่ใช่เราเพราะฉะนั้นตอบว่าจริงก็ยังเป็นเราเพราะฉะนั้นอาจารย์ดูเหมือนมานิชขอแทรกโดยคำถามอยากจะถามคำถามค่ะเชิญอาจารย์คำถามของมานิชครับเขาถามว่าอัธยาศัยของเขาการที่เขามีนิสัยเป็นอย่างที่เขาเป็นอยู่เนี่ยทั้งหมดนี้เป็นตามธรรมชาติหรือไม่ครับธรรมชาติหมายความว่าอะไรคะผมก็ถามเขาพอดีแล้วก็เขาจะให้คำตอบผมก็ถามเขาว่าให้รอให้อาจารย์ตอบresponse ก่อนปกติครับอาจารย์ค่ะเพราะฉะนั้นเขาคิดถึงปกติแต่ยังไม่รู้ว่าปกติคืออะไรแต่ธรรมชาติมาจากคำภาษาบาลีว่าดัมมชาติธรรมจาติครับอาจารย์ถึงเขาตอบว่าเป็นธรรมชาติแต่เขาก็ไม่รู้จักจนกว่าเขาเข้าใจเมื่อไหร่เขาตอบได้ชาติคือเกิดมีเดี๋ยวนี้ต้องเกิดไม่เกิดไม่มีต้องเข้าใจทุกคำทีละคำครับอาจารย์ชาติหมายความว่าเกิดแน่นอนไม่เป็นอย่างอื่นธรรมะคือสิ่งที่มีจริงเปลี่ยนไม่ได้เพราะฉะนั้นคำว่าธรรมชาติ
หมายถึงสิ่งนั้นที่เป็นจริงเกิดขึ้นเป็นอย่างนั้นเปลี่ยนแปลงไม่ได้ เพราะฉะนั้นที่ตอบว่าธรรมชาติเป็นปกติ หมายความว่าสิ่งนั้นต้องเป็นอย่างนั้นเมื่อเกิดขึ้นเป็นอย่างอื่นไม่ได้ เพราะเป็นธรรมะที่เกิดขึ้นเป็นอย่างนั้นเป็นธรรมะแข็งเป็นธรรมชาติหรือเปล่า ใช่ ครับเป็นครับอาจารย์ คะเป็นใช่ไหมคะ ใช่ครับ หวานเป็นธรรมชาติหรือเปล่า ครับ ค่ะเพราะฉะนั้นเข้าใจชัดเจนว่าธรรมชาติหมายความถึงสิ่งที่มีเดี๋ยวนี้เปลี่ยนไม่ได้เกิดเป็นอย่างนั้น จึงใช้คำว่าธรรมชาติหรือธรรมชาติอะไรที่เกิดไม่ใช่ธรรมชาติได้ไหมเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ไม่ได้เข้าใจธรรมะพูดคำว่าธรรมชาติเรารู้ว่าเขาไม่ได้เข้าใจธรรมชาติเพราะฉะนั้นถ้าถามเขาว่าธรรมชาติคืออะไรคนที่ไม่เข้าใจธรรมะจะตอบว่าอะไร ครับอาคิลเขาตอบว่าเขาคงจะไม่พยายามมีคำอธิบาย แต่ว่าเขาจะยกตัวอย่างอย่างเช่นภูเขาต้นไม้สัตว์บุคคลเป็นธรรมชาติครับค่ะส่วนใหญ่คิดอย่างนี้ทั้งหมดจนกว่าจะรู้ความจริงว่าหมายความถึงไม่มีเราแต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัยครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่ได้ฟังคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่มีทางที่จะเข้าใจความจริงของทุกอย่างที่พูดถึงที่เข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเราจะรู้ได้นะคะจากการได้ยินได้ฟังคนที่ไม่เข้าใจธรรมะพูดอย่างหนึ่งแต่คนที่เข้าใจธรรมะมีความเข้าใจจริงๆในสิ่งที่กำลังมีจริงที่กำลังกล่าวถึงเพราะฉะนั้นความเข้าใจถูกทำให้รู้ว่าความเห็นถูกความเข้าใจถูกคืออะไรและความไม่รู้คืออะไรคุณรวิยังสงสัยไหมคะครับตอนนี้เขาไม่มีคำถามเขาอยากจะฟังอย่างเดียวครับอาจารย์ค่ะเข้าใจคำว่าธรรมชาติแล้วใช่ไหมนั่นคือมานิชครับคือตอนนี้มา clarify จากมานิชหน่อยครับมานิชเขาดูเหมือนเขาได้ยินผมพูดกับรวิว่าเราควรจะพยายามเป็นคนดีซึ่งผมก็นึกไม่ออกว่าผมพูดเมื่อไหร่แต่ว่าเขาก็เลยถึงมีคำถามเรื่องว่าการที่ความหมายของเขา natural นี่มาจากการที่ว่าอะไรคือความจริงก็คือความจริงทำไมต้องมามีความคิดว่าเราต้องเปลี่ยนตรงนั้นเขานั่นเป็นคำไม่ถามได้เปลี่ยนค่ะไม่ได้เปลี่ยนเลยเปลี่ยนดีให้เป็นชั่วไม่ได้เปลี่ยนชั่วให้เป็นดีไม่ใช่ได้ใช่ถึงเขาสงสัยไงเพราะว่าเขาเหมือนก็ได้ยินผมพูดกับรวิว่าเราควรจะเป็นคนดีแต่ผมก็นึกไม่ออกเลยว่าผมพูดเมื่อไหร่ไม่เหมือนกับที่ว่าผมจะพูดแต่อาจจะเป็นการเข้าใจผิดครับแต่สิ่งที่คุณสุขินไม่พูดนะคะประโยคนี้จริงไหมล่ะควรเป็นคนดีอ่ะแต่ถ้าไม่รู้ว่าอะไรดีจะเป็นคนดีได้ไหมครับไม่ได้ครับอาจารย์เข้าใจธรรมะกับไม่เข้าใจธรรมะอะไรดี เข้าใจครับเพราะฉะนั้นควรเข้าใจไหมครับควรจะเข้าใจเพราะฉะนั้นไม่สงสัยแล้วใช่ไหมคะควรเป็นคนดี หมายความว่ารู้ว่าอะไรดี ความรู้นั้นทำให้เป็นคนดี เวลาที่ดีก็เข้าใจว่าคนนั้นดี แต่ถ้ารู้ว่าดีไม่ใช่เรา ยิ่งดีใช่ไหมเพราะฉะนั้นอะไรดีที่สุดเข้าใจธรรมะครับอาจารย์ค่ะต้องเข้าใจธรรมะและขณะนั้นก็ไม่ใช่เราด้วยครับอาจารย์เพราะฉะนั้นค่ะคนดีมีเยอะไหมคะ ที่เข้าใจธรรมะมีน้อยครับน้อยมากครับอาจารย์ค่ะต้องเป็นคนตรงค่ะ ครับทุกคนตอบว่ามีน้อยครับมีน้อยมากครับค่ะแต่ว่าสามารถจะดีได้เมื่อได้เข้าใจรู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าพระองค์ตรัสรู้สิ่งที่มีขณะนี้ทรงแสดงความจริงของสิ่งที่มีขณะนี้เพื่อรู้ความจริงขณะนี้เดี๋ยวนี้มีโลภะไหมค่ะมีโลภะอะไรระดับไหนครับที่แรกเขาตอบว่ามีเยอะแล้วผมก็เลยถามเขาว่าเยอะขนาดไหนเยอะขนาดที่ว่าจะทำร้ายใครเพื่อที่จะได้สิ่งที่เราต้องการไหมเขาบอกไม่ได้ถึงขนาดนั้นครับค่ะเพราะฉันเคยได้ยินคำว่าอาสวะไหมครับอาจารย์ได้ยินบ้างไม่ได้ยินบ้างครับเคยได้ยินไหมอาคิดเขาเคยได้ยินครับคนอื่นเคยได้ยินไหมส่วนใหญ่จะไม่ได้ครับไม่เคยได้ยินครับระวิเคยได้ยินไหมเขาเคยได้ยินเขาบอกเขาเคยได้ยินแต่เขาบอกความหมายที่เขาได้ยินก็คือเป็นความหมายของอกุศลกรรมอกุศลกรรมแล้วก็กุศลกรรมครับค่ะไม่ใช่ค่ะ
เพราะว่ามีกิเลสอย่างละเอียดที่สุดที่ไม่เกิดเป็นอนุสัยและเมื่อมีการเห็นการได้ยินแล้วนะคะกิเลสที่สะสมหมักดอนอยู่ในจิตพร้อมที่จะไหลทันทีมีความไม่รู้ในสิ่งนั้นและมีความติดข้องในสิ่งนั้นหลังจากที่เห็นดับไปและจิตเกิดต่อ3ขณะก็มีอาสวะแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้กำลังมีอาสวะแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ทรงแสดงใครรู้ว่ามีครับอาจารย์ค่ะเดี๋ยวนี้ถ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ทรงแสดงใครรู้ถ้าไม่รู้สามารถที่จะไม่มีอาสวะอีกเลยได้ไหมครับอาจารย์เพราะฉะนั้นเรามาพบกันนะคะสนทนาธรรมเพื่อรู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นถ้าไม่รู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่รู้จักกิเลสไม่รู้จักอาสวะก็เป็นคนดีไม่ได้ค่ะเพราะฉะนั้นได้ยินคำว่าปฏิจจสมุปบาทเดี๋ยวนี้เป็นปฏิจจสมุปบาทหรือเปล่าต้องเข้าใจไม่ใช่จำเพราะฉะนั้นไม่ใช่จำชื่อแต่รู้จักจริงๆว่าปฏิจจสมุปบาทคืออะไรต้องมีจริงๆแล้วเดี๋ยวนี้มีไหมถ้าตอบไม่ได้ชื่อว่ารู้จักปฏิจจสมุปบาทหรือเปล่าเพราะฉะนั้นพูดคำว่าปฏิจจสมุปบาทแต่ไม่รู้จักปฏิจจสมุปบาทมีประโยชน์ไหมพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงทุกคำไม่ใช่ให้พูดตามแต่ให้เข้าใจความจริงที่ไม่เคยรู้ความจริงนั้นมาก่อนเป็นพระคุณสูงสุดในสังสารวัฏไหมคะที่มีโอกาสได้วิจัยสิ่งที่กำลังมีเดี๋ยวนี้ครับอาจารย์ธรรมะต้องไตร่ตรองไม่ใช่ฟังแล้วผ่านไปเลยแต่ต้องรู้ว่าฟังแล้วเข้าใจแค่ไหนในสิ่งที่ได้ฟังถ้าตอบไม่ได้ชื่อว่าศึกษาธรรมะหรือเปล่าเพราะฉะนั้นศึกษาธรรมะเพื่อเข้าใจสิ่งที่มีเดี๋ยวนี้ซึ่งเป็นธรรมะถ้ายังไม่เข้าใจก็ฟังจนกว่าจะเข้าใจไม่ใช่ได้ยินชื่อแล้วจำได้แล้วพูดตามแล้วแต่ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้เป็นอะไรคำถามนี้เป็นคำถามที่จะให้คิดไตร่ตรองรู้จักตัวเองว่าเท่าที่ฟังมาทั้งหมดเข้าใจแค่ไหนถามว่าเดี๋ยวนี้เป็นปฏิจจสมุปบาทหรือเปล่านี่นี่เป็นคำตอบสำหรับตัวเองไม่ต้องถามใครเลยนะคะได้รับประโยชน์จากการฟังแล้วเข้าใจสิ่งที่ได้ฟังแค่ไหนได้ยินคำว่าปฏิจจสมุปบาทได้ยินคำว่าธรรมะแต่คำถามว่าเดี๋ยวนี้เป็นปฏิจจสมุปบาทหรือเปล่าเป็นการให้รู้ตัวว่าได้เข้าใจคำที่ได้ฟังมากน้อยแค่ไหนจะเรียนมากี่ปีจะฟังมาแล้วกี่วันจะได้ยินหลายคำเท่าไหร่มากมายแต่คำถามว่าเดี๋ยวนี้มีปฏิจจสมุปบาทไหมเป็นเครื่องให้ระลึกได้ว่าเท่าที่ได้ฟังได้ยินเนี่ยเข้าใจแค่ไหนแล้วจะมีประโยชน์อะไรถ้าได้ยินคำเยอะแยะตลอดชีวิตแต่ไม่ได้เข้าใจเพราะฉะนั้นถ้าต่อไปได้ยินอีกก็เหมือนอย่างนี้อีกได้ยินคำเยอะแยะแต่ไม่เข้าใจแม้แต่คำถามว่าเดี๋ยวนี้มีปฏิจจสมุปบาทไหมหรือเป็นปฏิจจสมุปบาทหรือเปล่าถ้ายังไม่เข้าใจเดี๋ยวนี้แล้วต่อไปจะเข้าใจอะไรได้หรือแม้เดี๋ยวนี้ก็ยังไม่เข้าใจต้องตรงต่อความจริงนะคะสัจจะบารมีมิฉะนั้นธรรมะเดี๋ยวนี้มีไม่รู้ไม่มีทางจะรู้ถ้าไม่ตรงค่ะไม่ลืมนะคะถามว่าเดี๋ยวนี้เป็นปฏิจจสมุปบาทหรือเปล่าตอบหรือยังคะครับอาชาเขาตอบว่าเป็นครับค่ะปฏิจจสมุปบาทอะไรเมื่อเป็นแล้วต้องรู้ว่าเป็นอะไรที่เป็นปฏิจจสมุปบาทอาชาเขาตอบว่าอย่างเช่นเห็นถ้าไม่มีสีกระทบถ้าไม่มีสีที่กระทบตาก็ไม่มีเห็นนี่คือความหมายของปฏิจจสมุปบาทค่ะเพราะฉะนั้นขณะที่มีตามีเห็นมีสิ่งที่ปรากฏมีการรู้ขณะนั้นเป็นอายตนะใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราพูดถึงปฏิจจสมุปบาทต่อไปได้ทำไมจึงมีอายตนะครับอาจารย์ค่ะก็เป็นคำถามไงคะทำไมจึงมีอายตนะเพราะอะไรจึงมีอายตนะแล้วปฏิจจสมุปบาทว่าอย่างไรคะครับเขาพยายามอธิบายตามที่เขาจำได้ครับไม่ใช่เรื่องจำต่อไปนี้นะคะปฏิจจสมุปบาทลึกซึ้งครับเพราะฉะนั้นต่อไปนะคะจะพูดเรื่องอะไรหมายความว่าเราได้ยินคำนั้นศึกษาธรรมะไตร่ตรองธรรมะพอสมควรที่จะรู้ว่าเข้าใจแค่ไหนหรือยังเข้าใจไม่พอถ้าเข้าใจปฏิจจสมุปบาทก็เข้าใจธรรมะ
เข้าใจธรรมะก็เข้าใจปฏิจจสมุปบาท แต่ไม่ใช่จำเพราะเดี๋ยวนี้มีเห็นและเห็นก็เป็นปฏิจจสมุปบาทด้วยที่จะรู้ว่ากำลังเข้าใจปฏิจจสมุปบาทเวลาที่ใช้คำว่าเข้าใจไม่ได้หมายความว่าจำคำจำเรื่องแต่สามารถเข้าถึงสภาพนั้นตามความเป็นจริงของสภาพนั้นเพราะฉะนั้นเข้าใจมั่นคงขึ้นนะคะว่าฟังทุกคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะพระองค์ตรัสรู้ความจริงของสิ่งที่กำลังมีเดี๋ยวนี้ตามความเป็นจริงให้คนอื่นได้เข้าใจถูกต้องเพราะฉะนั้นทุกคำไม่ใช่เพียงแค่สำหรับฟังแต่เพื่อให้รู้ความจริงของสิ่งที่กำลังมีจนประจักษ์แจ้งความจริงตรงตามที่พระองค์ได้ทรงแสดงไว้และนี่เป็นอริยสัจธรรมเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ฟังคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือฟังให้เข้าใจความจริงซึ่งเป็นความจริงถึงที่สุดไม่มีใครสามารถเปลี่ยนแปลงได้จึงเป็นอริยสัจจะครับอาจารย์ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงความจริงของทุกอย่างที่กำลังมีเพื่อให้ถึงการประจักษ์แจ้งว่าไม่มีเราเพราะฉะนั้นต้องไม่ลืมว่าไม่มีเราจึงจะฟังธรรมะด้วยการเข้าใจว่าเป็นธรรมะแต่ละหนึ่งไม่ใช่เราไม่มีคุณอาชาไม่มีคุณอาคิรไม่มีคุณรวิไม่มีคุณมานิชแต่มีเห็นเกิดแล้วเห็นก็ดับไปเพราะฉะนั้นก็ไม่มีอีกแล้วเพียงแค่ขณะที่ปรากฏเท่านั้นเพราะฉะนั้นจึงไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เที่ยงค่ะนี่เป็นอริยสัจจะเป็นความจริงซึ่งสามารถที่จะเข้าใจได้เพราะฉะนั้นฟังทุกครั้งเพื่อรู้ว่าไม่ใช่เราสักอย่างเดียวค่ะต้องไม่ลืมจุดประสงค์นะคะฟังเพื่อให้เข้าใจถูกว่าไม่มีเราถ้ายังเป็นเราเรียนธรรมะเราเข้าใจธรรมะก็ไม่เข้าใจธรรมะว่าไม่ใช่เราฟังต่อไปจะรู้ว่าความเป็นเราลึกมากและก็ยากที่จะรู้ได้จึงต้องเป็นคนที่ตรงที่จะเข้าใจว่าไม่ใช่เราเพราะเป็นธรรมะแต่ละหนึ่งตอนนี้ก็คงไม่สงสัยคำว่าธรรมะคำว่าธรรมชาติคำว่าปฏิจจสมุปบาทกำลังเป็นขณะนี้เองแต่ยังไม่ถึงการที่ประจักษ์แจ้งก็ยังคงคิดว่ามีเราค่ะฟังแล้วก็ไตร่ตรองถ้ามีอะไรที่จะ